ยาดอประจำอยู่ที่วัดสาขาของพระอ้าวในประเทศไต้หวันนะคะท่านใช้เวลามากกว่า25 ปีในการให้การอบรมสมถะวิปัสสนาทั้งในประเทศออสเตรเลียจีนอินโดจีนมาเลเซียเมียนมาเนปาลสิงคโปร์ศรีลังกาเวียดนามสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยค่ะก็วันนี้ท่านจะแสดงธรรมเป็นภาษาอังกฤษเราก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์วันลบพรเรืองวงศ์เป็นผู้แปลนะคะขอบคุณอาจารย์วันลบไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ May I invite Pante to perform the Dhamma talk under the subject of Dhamma in modern life. Before giving the Dhamma talk, I would like to go this to the Buddha. Namo tassa 3 times. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Before giving the Dhamma talk, the title names, Dhamma in modern life. Firstly, so today, the pleasant morning of 2nd March 2014, I would like to say that my appreciations to presidents and all the members of Buddhist Fellowship Association in Thailand. I am very appreciate and glad and thank all of you invite me to give the Dhamma sharing and so because I have the opportunity to teach the Buddha teaching therefore I am very appreciate all of you and whoever participates in this ceremony also. I appreciate all of you because of your participants. So may you all be well and happy. May you be enjoy long life and may you attain the supreme bliss of the Nibbana. ขอการอนุญาตแปลครับท่านอาคัญญะก็จะแสดงพระธรรมเทศนาสำหรับหัวข้อวันนี้ก็คือธรรมะ in modern life ก็คือธรรมะในชีวิตสมัยใหม่และก็ทันสมัยก่อนอื่นท่านก็กล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ มีนาคม 2024 ต่อไปท่านก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมในคณะกรรมการแล้วก็ท่านผู้จัดทำสถาบันแห่งนี้นะแล้วก็ท่านที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านขอทุกท่านมีความสุขมีอายุยืนยาวแล้วก็ได้บรรลุพระนิพพานโดยเร็วที่สุดครับ So what is the most important in this very life for you? ในชีวิตของท่านมีอะไรที่ท่านจัดลำดับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนี้ For everyone, it is different from each other because of personal own view. But in general, so araja paramalabha, because of that is important. Also, because of to know the knowledge, art and science, education, or because of to get the income, business, etc. So it is well be. How about your opinions? ขอโอกาสคนนี้แปลนะสำหรับทุกท่านก็แต่ละคนก็อาจจะมีการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ต่างกันแต่อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสุขภาพการศึกษาฐานะหรือว่าธุรกิจก็มักจะมีความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆดังนี้พระธรรมกล่าวว่าอโรคาปรมาลาภาคือความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งครับ To obtain these things, so most important things is the mind, living with mindfulness and the clear comprehension.
Sati and Sambhajana is there, one of the major causes. ถึงแม้ว่าในทางโลกก็จะมีหรือว่าของทุกท่านเนี่ยอาจจะมีความเห็นต่างๆกันแต่ว่าในความเห็นของท่านเซียดอแล้วเนี่ยในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตสมัยใหม่นี่ก็คือการอยู่ด้วยสติและสัมปชัญญะก็คือการระลึกรู้และมีความเข้าใจความรู้ในชีวิตประจำวันสำหรับทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ For health or education or economy, if you do not have mindfulness and clear comprehensions, you may end up on the wrong side. แม้ในทางโลกสำหรับสุขภาพการศึกษาหรือว่าเศรษฐกิจการเงินต่างๆถ้าหากว่าท่านไม่มีสติสัมปชัญญะท่านก็อาจจะตัดสินใจแล้วมองไปในทางที่ผิดพลาดได้ Therefore, the Buddha, the Blessed One, specially preached the living through mindfulness and clear comprehensions in many suttas. ดังนั้นพระบรมศาสดาจึงได้ทรงแสดงวิธีการใช้ชีวิตที่ถึงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะไว้ในแง่มุมต่างๆไว้อย่างมากมาย The Blessed One's teaching a foundation of achieving welfare and happiness in this very life and the next life, and the freedom from the suffering of wrong or rebirth. พระบรมศาสดาเนี่ยทรงแสดงพระธรรมเนี่ยเพื่อให้ได้ผลประโยชน์แล้วก็มีความสุขทั้งในสามการก็คือในชาติปัจจุบันในชาติต่อไปแล้วก็ในการเวียนว่ายตายเกิดจนกระทั่งทำที่สุดแห่งทุกข์ได้คือให้ได้ประโยชน์ทั้งสามการครับ The Blessed One revealed the most important things, so most important these things for everyone, which are the welfare and happiness in this very life and the future lives, and the freedom from the suffering of wrong or rebirth. สำหรับประโยชน์ทั้งสามเนี่ยท่านก็ควรได้ทั้งหมดเลยก็คือประโยชน์ในชาตินี้ประโยชน์ในชาติถัดไปแล้วก็ในการเวียนว่ายตายเกิดก็คือจะต้องทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ครับ No matter what race or religion you are, if you live with mindfulness and clear comprehensions, you will get benefits of this practice. ไม่ว่าคุณจะมีเชื้อชาติใดมีศาสนาใดก็ตามถ้าว่าคุณมีสติและสัมปชัญญะถึงพร้อมแล้วคุณก็จะได้รับประโยชน์จากพระธรรมคำสอน Therefore, the Blessed One's teaching is Bahujana Hidaya, Bahujana Sukhaya, the achievement of the welfare and happiness of for all beings. สำหรับในพระธรรมคำสอนนั้นก็กล่าวได้ว่าเป็นพระหุชนะก็คือเป็นประโยชน์เพื่อมหาชนอิตายะพระหุชนะสุขายะเป็นไปเพื่อความสุขของมหาชนในที่สุดแล้วเนี่ยในสัตว์31ภพภูมิก็จะได้รับความสุขและความสำเร็จนี้ทั้งหมด The Buddha's teaching is not only practice mindfulness, but also that you have to practice along with clear comprehensions. ในพระธรรมคำสอนนั้นไม่ได้กล่าวเน้นเฉพาะสติหรือความระลึกรู้เท่านั้นแต่ได้กล่าวถึงสัมปชัญญะหรือปัญญาก็คือความเข้าใจด้วยเพราะสติที่ประกอบด้วยปัญญาจะเป็นสติที่มีกำลัง If you do any working field in conjunction with mindfulness and clear comprehension, sati and sambhajana, it could be free from offense and gains your goal certainly. ข้อสำคัญของการมีสติและสัมปชัญญะก็คือจะทำให้ท่านอยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือว่าศัตรูได้แล้วก็สามารถบรรลุถึงวัตถุประสงค์ได้อย่างแน่นอน No matter whatever difficulties are faced, in mental strength or persistences also is required. ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่ามีสิ่งกีดขวางอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าสภาพจิตของเราเนี่ยมีความมั่นคงและก็ยืนหยัดอยู่เนี่ยเราก็จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ If you faced with an unwanted situation, if you do not have mental strength and the persistences, also you will lose all pleasures. โดยปกติแล้วเนี่ยการที่สำหรับท่านผู้ที่ยังขาดความเข้มแข็งทางจิตใจหรือว่าไม่มีความอดทนที่จะยืนหยัดไปต่อเนื่องยาวนาน
เมื่อประสบอุปสรรคใดๆแล้วเนี่ยก็อาจจะสูญเสียความสุขและก็ความสำเร็จได้ Therefore, to attain the safe and secure light that the Blessed One preached in Sati Sutta as following. ในสติสูตรพระบรมศาสดาทรงแสดงว่าในการที่จะได้บรรลุถึงชีวิตที่ปลอดภัยและชีวิตที่มั่นคงแล้วเนี่ยก็ขอให้ทำตามนี้ Sato bhikkhu bhikkhu vihariya sampajano ayawo amakan anusasani. So a bhikkhu should dwell with mindfulness and clear comprehension. Sati and sampajana. This is our instructions to you. ในสติสูตรท่านก็กล่าวว่าโตภิกขเวภิกขุวิหารเรยะสัมปชาโนอายามโมอมากัมอนุสามิก็แปลว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุซึ่งถึงพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์แล้วต่อไปก็จะเป็นคำสอนที่พระองค์จะทรงแสดง And how the monk is a mindful monk here, so the Buddha said, Bhikkhu Kayanupasi Viharati Atapi Sampajano Satima Viniya Loki Abhijja Domanasam Vedanasu Vedananupasi Viharati Atapi Sampajano Satima Viniya Loki Abhijja Domanasam Chaiti Chaitanupasi Viharati Atapi Sampajano Satima Viniya Loki Abhijja Domanasam Dhammesu Dhammanupasi Viharati Atapi Sampajano Satima Viniya Loki Abhijja Domanasam. Here the monks dwell in the contemplating the body, ardent, clear comprehending, mindfully, having removed covetousness and displeasure in regarding to the world. Similarly, he dwell in contemplating feelings in the feelings, contemplating mind in the mind, contemplating mental phenomena in the mental phenomena, ardent, clearly comprehending, mindfully, having removed covetousness and displeasure in regarding to the world. สำหรับในสติสูตรพระบรมศาสดาทรงแสดงว่าอะไรเป็นสติสำหรับพระภิกษุคำตอบก็คือสติปัฏฐานสี่นะก็มีตั้งแต่กายานุปัสสีวิหารติเป็นต้นก็กล่าวถึงมีสติในกายในจิตในเวทนาและในธรรมทั้งหลายครับในทั้งหมดนี้ก็คือถ้าหากว่าพระภิกษุซึ่งในที่นี้ก็รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยเนี่ยมีสติปัฏฐานสี่ถึงพร้อมแล้วก็จะสามารถกำจัดโลภะโทสะโมหะได้ด้วยสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ครับ It is this way, bhikkhu, that a bhikkhu is mindful. And then, what Buddha said, and how bhikkhus does a bhikkhu exercise clear comprehensions. เมื่อพระองค์ทรงแสดงสติปัฏฐานสี่แล้วก็ทรงถามพระภิกษุว่าพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยได้นำสติปัฏฐานสี่เนี่ยไปปฏิบัติจนกระทั่งถึงพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะคือมีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วหรือไม่ Then our Buddha did how to practice clear comprehensions. So 7 activities, that is Abhikandi, Patikandi, Sambhajanakari Hoti, Alokiti, Vilokiti, Sambhajanakari Hoti, Samejiti, Pasariti, Sambhajanakari Hoti, Sangadi Pata Chivra Dharani, Sambhajanakari Hoti, so Kayite Sai, Asite Titi, Kayite Saite, Sambhajanakari Hoti, Ochara Asanwakami, Sambhajanakari Hoti, Gati, Titi, Nisene, Sote, Chagrite, Basite, Toni Bawi, Sambhajanakari Hoti. Because of that, here, bhikkhus, a bhikkhu is one who acts with clear comprehension when go forward and backwards, when looking ahead or looking aside, when drawing in and extending the lips, when wearing his robes and carrying his outer robe, and also
when eating, drinking, chewing his food, and the tasting, and when defecating and the urinating, when walking, standing, so falling, sitting, falling asleep, waking up, speaking, and keeping silent. So, and with clear comprehension and mindfulness. ในพระสูตรนี้พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงว่าภิกษุทั้งหลายนี้จะต้องทำความรู้ทั่วพร้อมสติสัมปชัญญะเนี่ยในอิริยาบถ4ทั้งหมดนี่เป็นต้นว่าในการเดินไปข้างหน้าในการถอยหลังในการมองไปตรงๆในการมองไปทางด้านข้างในการคู้และเหยียดอวัยวะก็คือแขนและขาในการสวมใส่แล้วก็การถอดนี่จีวรท่านแล้วก็จีวรภายนอกก็คือสังฆติในการครองบาตรในเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆเช่นในเวลาที่กินเลือดฉันอาหารในเวลาที่ดื่มในเวลาที่เคี้ยวในเวลาที่รู้รสอาหารในเวลาที่ขับถ่ายหนักและก็เบาก็คืออุจจาระปัสสาวะในเวลาที่เดินยืนนั่งในเวลาที่ง่วงนอนแล้วก็ในเวลาที่กำลังจะเข้านอนเวลาที่จะตื่นขึ้นแม้ในเวลาพูดและในเวลาที่เงียบหรืออยู่ในความสงบก็ต้องเจริญสติสัมปชัญญะครับ It is in such way that a bhikkhu exercise clear comprehensions. โดยวิธีนี้ภิกษุก็จะสามารถฝึกปฏิบัติด้วยสติและความเข้าใจหรือสัมปชัญญะได้ในอิริยาบถทั้งหมดครับ Bhikkhus, a bhikkhu should dwell in mindfulness and the clear comprehensions. This our instruction is for you. พระบรมศาสดาก็กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุทั้งหลายเนี่ยดำรงมั่นอยู่ในสติและสัมปชัญญะก็คืออยู่ในสติปัฏฐาน4แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นคำสอนสำหรับท่านทั้งหลายครับ After listening this sutta, you may think this saying is only a legend. ในการฟังพระสูตรนี้เนี่ยผู้ฟังจำนวนมากก็อาจจะเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะศาสนาคือคำสอนเนี่ยเป็นไปเพื่อศาสนาพุทธเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วในคำสอนเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหมดใน31ภพภูมิ Really, this practice is beneficial to health, economics, education, social, politics. นอกจากนั้นความจริงแล้วในพระธรรมคำสอนที่ให้ดำรงอยู่ในสติสัมปชัญญะแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพเศรษฐกิจการศึกษาสังคมการเมืองด้วยเป็นต้นว่าถ้ามีศีลก็จะสามารถทำให้สังคมสงบลงได้ครับ In fact, it can be applied in any working field. แท้จริงแล้วเนี่ยพระธรรมคำสอนเนี่ยสามารถประยุกต์เข้าไปใช้ในวงการต่างๆหรือว่าการทำงานชนิดต่างๆได้ด้วย It contributes a lot to develop the knowledge. แล้วก็ยังมีประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการประยุกต์ใช้ของความรู้ต่างๆได้ด้วย Really, to practice these methods, firstly, I would like to explain what is the sati mindfulness. ต่อไปท่านจะอธิบายว่าสติมีลักษณะอย่างไร Sati is a Pali word. Saraditi sati. Mindfulness is that which remembers. สตินี้เป็นคำภาษาบาลีนะครับก็คือสริติติสติสัมปชานาติสัมปชาโนก็กล่าวถึงว่าหมายถึงอะไรหมายถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ความรู้ตัวว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรครับ So saraditi sati. Mindfulness is that which remembrance. Sampajanati sampajano. Comprehension is that which comprehends. สำหรับสตินี้นะก็จะหมายถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับแล้วก็มีลักษณะสำคัญต่างๆเช่นมีความไม่เลอะเลือนเป็นต้นครับ So sati is translated as mindfulness, awareness, but in fact, that its nature is remembrance. Reminding also includes.
ถึงแม้สติในใจแปลไปได้ความหมายต่างๆมากมายเช่นความรู้ตัวทั่วพร้อมความรู้ตัวไปแล้วแต่ลักษณะที่เป็นธรรมชาติของสติจริงๆก็คือความระลึกได้ความจำได้เป็นต้นนะครับ So its characteristic is not wobbling, floating away from the object. สำหรับสตินะครับโดยพิจารณาลักษณะที่จะถูกกัดก็มีอภิลาปนะลักษณะเป็นต้นก็มีความไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะ Apilapana lakkhana. So after that, it function absence of confusion or so non-forgetfulness of the object, such as anapanapatipaka nimitta. ท่านก็ยกตัวอย่างนะว่าความไม่เลอะเลือนมีอะไรเป็นต้นอย่างเช่นในการเจริญอานาปานสติเนี่ยก็จะต้องมีนิมิตตปฏิภาคนิมิตของอานาปานสติเนี่ยก็จะต้องจำได้แล้วก็พอนึกถึงปั๊บเนี่ยก็ต้องปรากฏทันทีอันนี้เป็นลักษณะที่สติทำหน้าที่ได้ดีนะ The Pitchupatthana, its manifestation is Araka Pitchupatthana, as the guardianship of mind and objects such as anapanapatipaka nimitta. สำหรับสตินะก็มีการอารักขาเป็นผลหรือการมุ่งหน้าต่ออารมณ์เป็นผลยกตัวอย่างเช่นสมมติในการเจริญอานาปานสติเนี่ยกิจของสติก็คือทำการปกปักรักษาคุ้มครองไว้ไม่ให้นิมิตของอานาปานสติเนี่ยหายไปแล้วก็มุ่งหน้าต่ออารมณ์ก็คือปฏิภาคนิมิตของอานาปานสติครับ Padathana proximate cause is Thira Sanya, strong perception of full foundation of mindfulness. สำหรับสติไม่มีอะไรเป็นเหตุใกล้เหตุใกล้ก็คือทีระสัญญาทีระนี่ภาษาไทยก็ตรงกับคำว่าสถิตสัญญาคือความจำก็แปลว่าเขามีความจำที่มั่นคงอย่างเช่นในการเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยก็โดยทั่วไปแล้วเราต้องทรงจำพระสูตรหรือว่าข้อความในสติปัฏฐาน4ทั้งหมดเนี่ยเพื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยความจำนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดสติต่อไปครับ Therefore, the Blessed One said that to focus mindfully present objects and to what objects do we focus mindfully? That is, kaya, body, vedana, feeling, citta, mind and dhamma, mental phenomena. คำว่ามีสัญญามั่นคงเป็นเหตุใกล้เนี่ยก็คือมีสติมีกายเป็นต้นเป็นเหตุใกล้สติมีกายเป็นต้นก็คือมีสติปัฏฐาน4ก็คือมีกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเป็นเหตุใกล้ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่น้อมเข้าไปในสติปัฏฐาน4ตลอดเวลาเนี่ยก็จะสติก็จะทำกิจก็คือมีสติปัฏฐาน4เป็นเหตุใกล้แล้วก็ถึงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะก็คือมีความรู้ความเข้าใจอย่างทั่วถึงครับ What are the aids of mindfulness or awareness to practice? มีสติสัมปชัญญะอะไรที่จะต้องฝึกมี8อย่าง That is because our Buddha gave the instruction kaya nupasi viharati atapi sampajano satima viniya loki apicca dominasan. Because of that atapi sampajano satima viniya loki apicca dominasan. So in this sutta, Mahasatipatthana Sutta, the Blessed One preached Atapi. Atapi means, so really, ardent, they translated strong effort, which is strong determinations. I will try to replace the mindfulness to know the nature of one of the four foundations of mindfulness. ท่านก็กล่าวว่าในการเจริญกายานุปัสสนานะก็จะมีบัพพะต่างๆก็ต้องจำบัพพะต่างๆได้หมดนะแล้วก็สามารถที่จะน้อมไปเพื่อการเจริญได้ตั้งแต่กายเวทนาจิตธรรมเริ่มจากกายครับ That is also called right effort, samavayama, used in Mahasatipatthana Sutta andในมหาสติปัฏฐานสูตรก็จะกล่าวถึงความเพียรนะครับในความเพียรที่ถูกต้องก็จะชื่อว่าสัมมาวายามะก็เป็นความเพียรที่ถูกต้องในมหาสติปัฏฐานสูตรครับ
also sometimes they translate that, and the next thing, sambhajana, clear comprehensions. แล้วก็มีการกล่าวถึงสัมปชัญญะก็คือปัญญาที่ถึงพร้อมครับ To know the things what they really are, right effort, samma vayama, right concentration, samma samadhi, right thinking, samma sankappa, and the right view, samma ditti are required. ในการที่จะรู้ทั่วถึงนะก็จะต้องมีสัมมาวายามะหรือว่าความเพียรชอบสัมมาสมาธิก็คือสมาธิหรือความจดจ่อชอบมีสัมมาสังกัปปะก็คือความคิดชอบมีความเห็นชอบก็คือสัมมาทิฏฐิครับ To practice sambhajana, clear comprehension in daily life, therefore we have to know the 4 types of sambhajana, clear comprehensions. ในการที่จะรู้ทั่วถึงสัมปชัญญะเนี่ยก็จะต้องกล่าวถึงสัมปชัญญะ4ครับสัมปชัญญะ4นี่ก็มีสัทธกะเป็นต้นครับ Here I would like to tell about the sambhajana, clear comprehensions. There are 4 kinds of clear comprehensions. สำหรับสัมปชัญญะหรือความรู้ทั่วก็จะมี4ข้อนะข้อแรกก็คือสัทธกะสัมปชัญญะก็คือความรู้อย่างชอบอย่างแจ่มแจ้งถึงประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ Namely, sattaka sampajana, clear comprehension of benefits. And second one, sabbaya sampajana, clear comprehension of suitability. And gochara sampajana, clear comprehension of result. And the asamoha sampajana, clear comprehension through non-delusions. ในสัมปชัญญะ4ท่านก็กล่าวไว้4ข้อนะครับก็คือข้อที่1ก็คือสัทธกะสัมปชัญญะคือเมื่อจะทำอะไรเนี่ยจะต้องรู้ว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์หรือไม่ข้อที่2ก็คือสัปปายะสัมปชัญญะสัปปายะนี่ภาษาไทยก็คือความสบายก็คือสิ่งนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมเป็นที่สมควรหรือไม่ข้อที่3โคจรสัมปชัญญะโคจรแปลว่าไปนะโคจรนี่ก็คือไปดูว่าจิตเนี่ยน้อมไปในสิ่งที่สมควรหรือไม่แล้วก็สถานที่จะไปสมควรหรือไม่ข้อที่4อสัมโมหะสัมปชัญญะในข้อนี้ก็คือสิ่งนั้นเนี่ยประกอบด้วยอโมหะหรือประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ครับ The first one, clear comprehension of benefit, is by considering and choosing between the benefits and the non-benefits. Thus, what will come of my doing? Is there any benefit or not? And then make right decision and do. สำหรับในข้อแรกสัทธกะสัมปชัญญะก็เป็นการพิจารณาประโยชน์ว่าสิ่งที่จะทำนี้มีประโยชน์หรือไม่แล้วก็เลือกว่าถ้ามีประโยชน์ก็ทำถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรทำยกตัวอย่างเช่นสิ่งนี้เนี่ยที่จะทำอันนี้มีประโยชน์หรือไม่แล้วก็การตัดสินใจแบบนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เช่นสถานที่บางอย่างแม้กระทั่งพระเจดีย์ในบางเวลาก็มีประโยชน์เช่นในเวลาที่มีความสงบสงัดในบางเวลาก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมเช่นในเวลาที่มีเทศกาลและมีความอึกกระทึกครึกโครมครับ Sabbaya sampajana is clear comprehension of suitability is choosing the suitable by choosing between the suitable and unsuitable. ในข้อที่2สัปปายะสัมปชัญญะหรือว่าเป็นที่สบายเป็นที่สมควรเหมาะสมหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีโรคอะไรสักอย่างแล้วสิ่งนี้เนี่ยเหมาะกับโรคของเราไหมเช่นบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ถั่วก็อาหารที่มีถั่วก็จะไม่เหมาะสมครับ Gochara sampajana, clear comprehension of result. Out of the 38 samatha meditation subjects, take up the result, call the meditations subject which is agreeable to his own mind, and take this with him on the result which is in daily activities. สำหรับข้อที่3โคจรสัมปชัญญะโคจรแปลว่าไปนะก็คือไปในที่ต่างๆเนี่ยเหมาะสมหรือไม่กับสมถะหรือการปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความสงบ38เช่นสมมุติว่าจะไปในเมืองนี้เป็นที่สงบสงัดและสมควรกับผู้ที่จะเจริญสมถะหรือไม่แล้วก็พิจารณา
กิจกรรมต่างๆไม่ว่ากิจกรรมที่วุ่นวายมากเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับสมถะครับ The fourth one is Asta Moha Sambhajana, clear comprehensions through non-delusions. ในข้อที่4อสัมโมหะก็คือประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ไม่ประกอบด้วยความหลงเรายกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อจะทำความเข้าใจเรื่องต่างๆก็ต้องพยายามศึกษาแล้วก็ทรงจำไว้ว่าที่ถูกเป็นอย่างไรแล้วก็นอกจากทรงจำก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆเพื่อให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ After knowing what are the four clear comprehensions, how can we apply these four clear comprehensions in daily life activities? เมื่อศึกษาสัมปชัญญะสี่แล้วก็คือสัตตกะประโยชน์สัปปายะเหมาะสมหรือไม่โคจรควรไปหรือไม่อสัมโมหะประกอบด้วยความเข้าใจหรือไม่แล้วก็จะกล่าวต่อไปว่าในชีวิตประจำวันจะปรับไปใช้อย่างไร One who act with clear comprehensions when going forwards and backwards. Before moving, one must consider this going is beneficial or unbeneficial. If it is beneficial, then which is suitable or not must be considered. ยกตัวอย่างเช่นว่าในการจะทำอะไรสักอย่างหรือว่าการจะไปที่ไหนหรือว่ากลับมาจากที่ไหนก็ควรพิจารณาว่าสิ่งที่กำลังจะทำอันนี้มีประโยชน์หรือไม่ Then that means suitable time or not, suitable place or not, so etc. นอกจากนั้นก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นที่สมควรหรือว่าสัปปายะหรือไม่ก็คือสัปปายะในเวลานั้นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่สถานที่นั้นเหมาะสมหรือไม่ก็ควรนำมาพิจารณาครับ Then not to be overwhelmed by the mental defilements. One of the 38 meditation subjects should be practiced in that moment. ถ้าหากว่าในเวลานั้นในสถานที่นั้นเป็นปัจจัยแก่การเกิดอกุศลก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับ But really to practice clear comprehension through non-delusion is that meditator must have require the knowledge of discernment of mind and matter with respect to their characteristics, function, manifestation and approximation cause. That is called the Nama Rupa Parichira Jnana. ส่วนอสัมโมหะสัมปชัญญะเนี่ยจะมีความหมายที่ไปทางพระพิธรรมเลยนะก็คือจะต้องเข้าใจว่ารูปนามเนี่ยเป็นไปอย่างไรเช่นในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนเคลื่อนไหวก็จะเกิดจากการที่มีรูปและนามปรากฏแล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้กระทั่งว่าอะไรเป็นรูปเป็นนามอันไหนควรพิจารณาอันไหนไม่ควรพิจารณาการเกิดดับของนามรูปเป็นอย่างไรปัจจัยของการเกิดรูปปัจจัยของการเกิดนามและปัจจัยแห่งการดับเป็นอย่างไรก็คือจะต้องพิจารณาถึงนามรูปปริเฉทญาณและปัจจยปริฆายานะคือนามรูปต่างกันอย่างไรและการเกิดมีอะไรเป็นปัจจัยครับ Because of to know that his or her action is only physical and mental process. Because of that first requirement to practice so clear comprehensions through non-delusion is so meditator must know thoroughly what are the materiality, what are the mentality. That is called the knowledge of discernment of mind and matter, Nama Rupa Parichira Jnana. เพราะในข้อที่ว่าในสัมปชัญญะทั้ง4เนี่ยข้อที่จะต้องศึกษามากเหลือเกินแล้วก็คืออสัมโมหะสัมปชัญญะเพราะว่าข้อนี้ก็จะต้องพิจารณาเข้าใจหมดเลยกระทั่งว่าลักษณะเฉพาะอย่างเช่นลักษณะที่จตุกะของรูปแต่ละรูปเป็นยังไงนามแต่ละนามเป็นอย่างไรการเกิดและการดับเป็นอย่างไรปัจจัยแห่งการเกิดเป็นอย่างไรปัจจัยแห่งการดับของนามและรูปเป็นอย่างไรครับ Also, the second requirement is to practice the clear comprehensions through non-delusion is the knowledge of discernment of causal relationship of mind and matter, Pacceka Parikha Jnana.
เมื่อเข้าใจถึงนามรูปแล้วเข้าใจถึงการเกิดดับนั้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาต่อไปไปกระทั่งว่าอะไรเป็นปัจจัยแห่งการเกิดปัจจัยแห่งการดับหรือปัจจัยปริฆาอย่างนั้นครับ If it is possible, meditators have required vipassana jnana also to attainment of pinga jnana, knowledge of the solution. Then only he can practice systematically this clear comprehension through non-delusions. ในสัมปชัญญะ4เนี่ยถ้าหากว่าผู้ใดเนี่ยพิจารณาตั้งแต่ว่าประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์สมควรหรือสัปปายะหรือไม่โคจรควรไปหรือไม่กระทั่งถึงอสัมโมหะหรือว่าประกอบด้วยปัญญาเข้าใจนามรูปการเกิดดับปัจจัยแห่งการเกิดปัจจัยแห่งการดับแล้วเนี่ยก็จะสามารถเจริญต่อไปได้ถึงวิปัสสนาญาณสูงๆเช่นภาคญาณเป็นต้นครับ Why these knowledges are required? So I will explain from this commentary. So that should be understood thus. Here a bhikkhu, when moving forward or making backward, unlike the blind ordinary man who deludes himself as regard moving forward, etc., by imaging a self-movement forward, the moving forward is produced by the self, or I move forward, the moving forward is produced by me. ในข้อความในอรรถกถาก็กล่าวว่าอสัมโมหะเนี่ยอุปมาเหมือนกับว่าพระภิกษุเนี่ยก็ไม่ใช่คนตาบอดเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปข้างหน้าการถอยกลับการคู่เข้าหรือการเหยียบออกมันก็จะต้องรู้นามรูปต้องรู้ปัจจัยให้หมดรู้การเกิดและการดับทั้งหมดครับ Ordinary worldling beings puttujana, because of not knowing the mind and matter thoroughly clearly, he may imagine, he may think whatever he acts. This is my action. I am acting it myself. So like that way, so he thinking. But one who is not so deluded at the time, when the consciousness I will move forward arise, and together with that, some consciousness this arise, the consciousness originated wind element, which produce bodily intimation, kaya vinyata. สำหรับในการเดินในการไปและกลับการพูดและหยิบของร่างกายต่างๆเป็นต้นถ้าว่ารู้ถึงอสัมโมหะนั้นก็จะรู้ถึงว่าเป็นการที่ว่าจิตเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยให้วายโยธาตุหรือว่าธาตุลมเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามและรูปใหม่เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นก็จะเป็นสภาพนามธรรมที่เป็นรูปเกิดแล้วก็ดับนะทั้งนามและรูปเนี่ยจนกระทั่งมองเห็นภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นคล้ายๆว่าเป็นกายวิญญาณเช่นคนนี้เดินคนนั้นเดินแต่แท้จริงแล้วถ้าอสัมโมหะจริงๆเนี่ยก็ต้องเห็นว่าเป็นนามรูปมีการเกิดดับและเป็นปัจจัยของการเกิดปัจจัยของการดับอย่างไร Because of understanding, so that these knowledges of vipassana, inside knowledges, whatever body moves and the acts, there are mind and matter in physical and mental process. They are rising and passing away and coming into existences, section by sections, piece by piece, bit by bit. They each break up just there, where they come into existence, cracking like a suspended seed into a hot pan. ในสำหรับในคณะสัญญาหรือการมองเห็นเป็นกลุ่มก้อนของคนทั่วไปนี่ก็จะเห็นว่าบุคคลนี้เคลื่อนไหวบุคคลนี้ไปบุคคลนี้กลับบุคคลนี้คู่แขนเหยียดแขนเป็นต้นแต่ถ้าว่ามีอสัมโมหะสัมปชัญญะแล้วในพระภิกษุก็จะใช้กำลังแห่งสมาธิเนี่ยพิจารณาไปกระทั่งว่านี้มีจิตเกิดมีจิตตัชฌะวายโยธาคือธาตุลมที่เกิดจากจิตเกิดแล้วก็มีรูปเกิดระดับมีการเกิดของรูปและนามมีปัจจัยให้รูปเกิดมีปัจจัยอะไรให้รูปดับเนี่ยเมื่อพิจารณาไปทั้งหมดแล้วก็อุปมาเหมือนว่าพระภิกษุเนี่ยก็จะเห็นสภาพธรรมที่ไม่ใช่สัตว์ตัวบุคคลตัวตนก็คือรูปเกิดแล้วรูปดับทันทีนามเนี่ยเกิดก็ดับทันทีแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปมาการเกิดและการดับของนามและรูปที่พระภิกษุพิจารณาอย่างรวดเร็วเนี่ยอุปมาเหมือนกับการคั่วเมล็ดงาในกระทะแล้วเม็ดงานี่ก็แตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตามไปตามลำดับคือเกิดที่หนึ่งก็ดับเกิดที่หนึ่งก็ดับไปตามลำดับครับ Really, according to our theology teachings, to analyze this physical and mental process detailedly, so our theology taught the meditators. อันนี้ก็เป็นหลักการของอสัมมโมหะสัมปชัญญะก็คือการเกิดของรูปการเกิดของนามการดับของรูปการดับของนามปัจจัยให้นามรูปเกิดปัจจัยให้นามรูปดับแล้วก็วายโยธาซึ่งเป็นปัจจัยแห่งการเคลื่อนไหวเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรดับอย่างไรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระอาจารย์ใหญ่เนี่ยได้สอนในสำนักปฏิบัติของท่านครับ Before deciding this movement, firstly, meditator have to develop the concentration. ในการที่จะเข้าถึงอสัมมโมหะสัมปชัญญะเนี่ยอย่างไรเสียก็จะต้องเริ่มด้วยการเจริญสมถะ38หรือว่าสมาธิก่อนครับ After developing the concentration, then meditator have to see that the particles in the body. เมื่อสมาธิมีกำลังจนกระทั่งถึงอุปจารสมาธิคือใกล้ต่อฌานหรืออัปปนาสมาธิก็คือฌานแล้วเนี่ยก็จะมีแสงขึ้นแล้วก็ใช้แสงแห่งปัญญานั้นเนี่ยเจาะเข้าไปในกายเป็นต้นก็จะเห็นกลุ่มของรูปเนี่ยก็จะแตกละเอียดเป็นรูปแต่ละรูปเป็นต้นครับ So what are the karma-born particles? What are the consciousness-born particles? What are the temperature-born particles? What are the nutriment-born particles? After seeing that this particle, then meditator try to move the actions. At the time, because of movement, desire of movement, consciousness-born particles are so making their actions. ในการที่จิตเนี่ยมีกำลังมากจากสมาธิจนกระทั่งถึงอัปปนาหรือว่าฌานหรือว่าอุปาจาระก็คือใกล้ต่อฌานแล้วก็จะต้องมีการพิจารณารูปต่างๆนะเป็นต้นว่าพิจารณากรรมชรูปรูปที่เกิดจากการจิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตอาหารรูปคือรูปที่เกิดจากอาหารอุตุชรูปรูปที่เกิดจากความร้อนหรือว่าแรงดันแล้วเมื่อจะเคลื่อนไหวก็พิจารณาว่ามีจิตอะไรเกิดเจตสิกอะไรเกิดจิตอะไรดับเจตสิกอะไรดับแล้วก็เป็นอะไรเป็นปัจจัยแล้วก็พิจารณาถึงธาตุลมหรือว่าโยธาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีรูปเกิดขึ้นตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปตามลำดับจึงจะเข้าถึงอสัมโมหะสัมปชัญญะครับ Because of desire of wishing to the walking, so this mind produces the particle, Citaja Atakalapa. This kalapa are more predominant the wind element, Vayodhatu. เมื่อจิตเนี่ยมีความปรารถนาที่จะเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีการสร้างกลุ่มของรูปก็เป็นจิตตชรูปก็คือรูปที่เกิดจากจิตนะก็เกิดเป็นก้อนๆเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากาลาปะแล้วแต่ละก้อนเนี่ยมีองค์ประกอบย่อยอะไรก็ต้องพิจารณาแล้วก็วายโยธาที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะเกิดในตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ดับแล้วไปเกิดอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ดับเกิดอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ดับพิจารณานี้ไปตลอดเลยครับก็มีลักษณะคล้ายๆเม็ดงาคั่วที่แตกในกระทะคือเม็ดนึงเกิดแล้วก็แตกเกิดแล้วก็แตกเกิดแล้วก็ดับไปครับ This consciousness particle, Citaja Atakalapa, more predominant the wind element are look like the Kariya Rupa. สำหรับในการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็จะมีธาตุที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากๆก็คือธาตุลมเนี่ยจึงมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแต่แท้จริงแล้วเนี่ยก็คือรูปเกิดในที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปดับแล้วไปเกิดในที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆกัน Other remaining Kamaja Kalapa and Uduja Kalapa and Haraja Kalapa are look like they're being carried Rupa. Being carried. ท่านก็กล่าวว่าสำหรับวายโยธาก็คือก็จะมีลักษณะคล้ายๆของที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวส่วนกรรมชรูปคือรูปที่เกิดจากกรรมแล้วก็อาหารรูปเนี่ยก็
รูปที่เกิดจากอาหารก็มีลักษณะคล้ายๆกับว่าเหมือนกับตัวก้อนเนื้อเหมือนกับเป็นก้อนเนื้อย่อยๆที่ประกอบเป็นร่างกายขึ้นมาครับ After that, moment after moment, these kalapa are rising in passively, quickly, and so ceasing. ในเวลาพิจารณาสัมโมหะสัมปชัญญะเนี่ยรูปแต่ละรูปซึ่งเกิดจากกรรมเกิดจากจิตเกิดจากอุตุอาหารเนี่ยก็จะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรพิจารณา Then meditator realize this is not I or my walking, this is not I and my movement, just physical and mental process and rising and passively. He can see truly they are. ด้วยกำลังของสมาธิที่ถึงฌานหรือว่าใกล้ต่อฌานหรืออัปปนาหรืออุปจาระที่ใกล้ต่อฌานเนี่ยก็จะสามารถทำให้ใช้แสงนั้นเนี่ยนำไปพิจารณากลุ่มของรูปก็คือรูปที่เกิดจากกรรมจิตอุตุอาหารได้แล้วก็แตกย่อยไปเป็นรูปแต่ละรูปย่อยข้างในนั้นแล้วก็เห็นการเกิดของแต่ละรูปดับของแต่ละรูปเนี่ยเราเปลี่ยนตำแหน่งไปทีละน้อยทีละน้อยก็จะพบว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนที่ทำการเดินเคลื่อนไหวหรือกู้เหยียบมีแต่รูปที่เกิดขึ้นแล้วก็รูปที่ดับไป So meditator realized, so and he can expel that his delusion. So that this clear comprehension through that non-delusion is to not being deluded about moving forward and so on. เมื่อพิจารณาถึงการเกิดระดับของรูปที่เปลี่ยนตำแหน่งไปตามลำดับเนี่ยในการเคลื่อนไหวหรือว่าผู้เหยียบในทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยก็จะละความมีตัวตนได้ก็จะสามารถทำลายโมหะหรือความหลงว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนได้ไปตามลำดับครับ Really, if you see the Abhidhamma the expeller of the non-delusions, so expeller of the delusion, the samoha ignorance. So in that commentary, so mention very detailedly many examples also about this sati and sampajana. ในพระพิธรรมในอัตถกถาพระพิธรรมก็มีการกล่าวถึงว่ามีโมหะเนี่ยหรือความหลงเนี่ยเกิดมากมายเนี่ยที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์บุคคลตัวตนโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวการพูดเหยียดต่างๆเป็นต้นเมื่อมีสมาธิแล้วเนี่ยมีแสงแห่งสมาธิแล้วก็นำไปพิจารณากลุ่มของรูปแล้วก็แตกเป็นรูปย่อยๆแล้วก็ถ้าเห็นการเกิดการดับปัจจัยแห่งการเกิดปัจจัยแห่งการดับไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอะไรไปตามลำดับ Also our Pausarati written Nibbana Gamini Vipada. So meditation guidebooks also Sarati explain very detailedly taking reference from this Abhidhamma Atthakatha. สำหรับท่านที่สนใจในห้องนี้นะหรือว่าท่านผู้ที่สนใจในเวลาอื่นก็ตามก็ขอแนะนำให้อ่านหนังสือนิพพานคามินีปฏิปทาซึ่งท่านอาจารย์ใหญ่ได้เขียนขึ้นแล้วก็ใช้อธิบายในเรื่องอสัมโมหะสัมปชัญญะครับ But today I take only the briefly only reference from that commentary and I would like to explain. สำหรับในวันนี้เสียดอก็จะกล่าวถึงข้อความในนิพพานคามินีปฏิปทาโดยย่อ If I have to explain this taking reference from the commentary, the benefit increase from the standpoint of the Dhamma through seeing a shrine, jariya, seeing a body tree, seeing the Sangha, and seeing the elder, Thera Bhikkhu, and seeing the foulness, Asubha, etc. Because of seeing these things, develop and cultivate merits and arousing the rapture with the Buddha Rupa as an object. ท่านก็กล่าวว่าโดยย่อจากนิพพานคามินีปฏิปทาก็คือจะได้ประโยชน์อย่างไรในการจากการศึกษาธรรมะยกตัวอย่างเช่นในเวลาที่ไปที่โบสถ์ไปที่ลานพระเจดีย์หรือว่าเห็นคณะสงฆ์เห็นพระเถระแล้วเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งการเห็นบุคคลที่สูงอายุเห็นสิ่งที่เป็นอสุภะนี่เช่นคนตายคนป่วยหรือว่าของที่ไม่สวยงามเป็นต้นเนี่ยรวมทั้งการเห็นที่สิ่งที่น่าชอบใจและไม่ชอบใจเนี่ยทำอย่างไรจึงจะสามารถน้อมสิ่งเหล่านี้ให้เกิดเป็นบุญกุศลได้แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นน้อมเข้าไปสู่การเจริญพุทธานุสติเป็นต้นจนกระทั่งได้ปีติครับ Seeing the Buddha Rupa and so
develop their concentration at that time. Because of developing their concentration, as the Buddha knows that they can gain the Upachara Samadhi concentrations. สำหรับท่านผู้ที่เจริญพุทธานุสติหรือการระลึกถึงพระพุทธเจ้านี่ก็สามารถทำให้เกิดสมาธิได้แล้วเป็นสมาธิมีกำลังมากจนใกล้ต่อฌานเรียกว่าอุปจารสมาธิ At that time, because of piti associated, rapture is predominant. ในการเจริญพุทธานุสตินั้นมักจะพบว่าความยินดีอย่างยิ่งจนกระทั่งมีขนลุกหรือว่ามีความปรับปลื้มมากคล้ายๆกับเป็นคลื่นที่เรียกว่าปีติเนี่ยเกิดขึ้นอย่างโดดเด่น In that Javana mind movement, there are one consciousness and 33 mental factors are arising. ในกรณีที่มีเกิดปีติเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยพุทธานุสติเนี่ยสิ่งที่ควรพิจารณาคืออะไรก็คือมหากุศลจิตนะก็พิจารณาจิตนะและสิ่งที่เกิดพร้อมกับจิตเช่นปีติหรือความยินดีอย่างยิ่งก็เรียกว่าเจตสิกครับ These mentalities of one consciousness and 33 mental factors, so they are rising and passing with nature and contemplate and they develop and cultivate the vipassana inside meditations, inside knowledges. สำหรับอสัมโมหะสัมปชัญญะในการพิจารณาพุทธานุสติเนี่ยเราพิจารณาถึงมหากุศลจิตที่เกิดแล้วก็สิ่งนามธรรมที่เกิดพร้อมกับจิตซึ่งมีทั้งหมดประมาณ33นะครับพิจารณาทั้งจิตแล้วก็เจตสิกพร้อมกันก็เป็นพิจารณานามทั้งหมดแล้วพิจารณาการเกิดการดับปัจจัยแห่งการเกิดปัจจัยแห่งการดับครับ If it is favorable condition arise, so meditator who contemplate that this Upachara Samadhi or Buddha Nosati, so he can attain the Sotapati path conclusion, Sakadagami path conclusions, Anagami path conclusion, and up to attainment of Arhata path conclusions. สำหรับสมาธิที่ใกล้ต่อฌานขึ้นไปคืออุจจาระเป็นต้นว่าพุทธานุสติเนี่ยก็สามารถน้อมที่จะนำไปพิจารณานามและรูปการเกิดดับของนามและรูปปัจจัยแห่งการเกิดของนามและรูปได้จนกระทั่งเนี่ยสามารถเห็นลักษณะ3ก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนได้เมื่อพิจารณาเหล่านี้หลายรอบแล้วเนี่ยก็จะประหารกิเลสไปตามลำดับจนกระทั่งสามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานคือตั้งแต่พระโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์ได้ Because of that, so according to Pagoda and so seeing the Buddha image is beneficial. เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่กระทั่งผู้ที่ไปที่พระเจดีย์เนี่ยแล้วก็เจริญพุทธานุสติได้แล้วได้ปิติเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณานามรูปทั้งหมดเนี่ยการเกิดดับของนามรูปทั้งหมดปัจจัยแห่งการเกิดดับนามรูปทั้งหมดพิจารณาลักษณะ3คือความมีทุกข์ความไม่เที่ยงเป็นอนัตตาเนี่ยก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ Also to understand clear comprehension suitable is also seeing a Jeriya in the first place beneficial. เพราะนั้นถ้าว่าพิจารณาสัมปชัญญะหรือประโยชน์ความรู้หรือปัญญา4เนี่ยในข้อแรกก็คือว่าการที่ไปที่โบสถ์เนี่ยหรือพระเจดีย์มีประโยชน์ไหมสัตตกะสัมปชัญญะข้อแรกก็คือมีประโยชน์ But if a large assembly gathers for the purpose of great offering, puja, and women and men go around adorned like painted image, at that time they are greed, lobha, in respect of the desirable objects, iktaramana, or the annoyance, anger, in the respect of undesirable objects, aniktaramana. อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าการไปโบสถ์หรือว่าการไปที่พระเจดีย์เนี่ยมีประโยชน์คือสัตตกะแล้วก็พิจารณาต่อไปก็คือโคจรสัมปชัญญะคือควรไปไหมเป็นสัพพยะหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นในเวลาที่มีเทศกาลมีผู้คนเนี่ยมาประชุมกันจำนวนมากแล้วก็มีอารมณ์ต่างๆที่เป็นที่ชอบใจคืออิทธารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่เป็นที่ชอบใจเช่นผู้ชายผู้หญิงที่แต่งตัวประดับอย่างดีเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยต่อโลภะหรือความโลภได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อบางคนมาอยู่กันมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอารมณ์ที่ไม่เป็นที่ชอบใจคืออนิจจารมณ์ก็เป็นปัจจัยแก่โทสะได้ในเวลานั้นเนี่ยก็อาจจะการไปในสถานที่นั้นก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นอกจากนั้นสำหรับพระภิกษุเนี่ย
ก็การไปในที่ที่มีคนแออัดก็อาจจะเกิดการสัมผัสทางกายหรือว่ากระทบกระทั่งกันซึ่งเป็นที่ที่ไม่สมควรแก่พระได้ครับ He may commit the offense of bodily touch. ในขณะนั้นเนี่ยก็นอกจากนั้นในการที่ไปในที่ที่มีคนพลุกพล่านมากมียานพาหนะเช่นรถมีม้ามีเกวียนอยู่ในที่นั้นมากๆเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงต่างๆเช่นความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้ก็อาจจะเป็นเวลาที่ไม่สมควรที่จะไปครับ Not bodily touch only because of many people gathering, they come with the many vehicles. Because of that, accident with elephants or vehicle could have result in life-threatening injuries. Because of that, at that time that place is the unsuitable. แม้แต่ในสถานที่ที่เหมาะสมเช่นในโบสถ์ในพระเจดีย์ต่างๆเนี่ยถ้ามีงานเทศกาลมีคนไปเยอะๆแล้วคนเนี่ยอาจจะใช้ยานพาหนะต่างๆเช่นม้าเช่นช้างใช้เกวียนไปเนี่ยในเวลานั้นถ้าภิกษุเนี่ยไปในสถานที่นั้นเนี่ยก็จะมีการกระทบกระทั่งกันหรือว่ามีอุบัติเหตุได้ครับ Another example also mentioned in the commentary, that is, a young bhikkhu and a novice, they went to the forest. At the time, a Samanera novice, he saw the one Asubha corpse, dead body in the bush. Because of that, seeing that this Asubha and this Samanera developed his insight meditation, insight knowledge. Because of that, he attained up to the anagami non-returner. ในขณะเดียวกันเนี่ยในสถานที่อีกประเภทหนึ่งก็คือการในไปป่าก็มีสามเณรรูปหนึ่งในอัตถกถากล่าวว่าสามเณรนั้นเนี่ยก็ได้ไปพบกับอสุภะก็คือสร้างศพเนี่ยอยู่แล้วก็พิจารณาด้วยสมถะก็พิจารณาต่อไปด้วยฌานเนี่ยก็ได้เป็นการเกิดของนามรูปไปตามลำดับการดับของนามรูปปัจจัยตามลำดับโดยจะทั้งถึงความเป็นพระอนาคามีได้ Then his teacher, a young bhikkhu, called his Samanera. Because of his teacher called, so Samanera returned to his teacher. At the time, the teacher, young monk, they could ask him, where are you going? At the time, Samanera told, because of I found in the village, in the bush, this Asubha. The bhikkhu also went and saw that this Asubha dead body, and that bhikkhu also he developed his insight knowledge and his insight meditation. The teacher bhikkhu also attained the non-returner anagami path and fruition. Because of that, a young bhikkhu and a novice had seen that this formed Asubha and developed their wisdom and attained the non-returning path and fruitions. ในเวลาพระสามเณรนั้นไปกับพระภิกษุนะพระภิกษุก็ถามสามเณรว่าไปไหนสามเณรก็เล่าให้ฟังว่าได้ไปเห็นอสุภะเนี่ยเป็นศพแล้วก็ได้พิจารณาก็เรียนเชิญพระภิกษุไปพระภิกษุเนี่ยก็ไปดูศพนั้นแล้วก็พิจารณาพระภิกษุก็ได้บรรลุความพระอนาคามีครับ Because of that, so even the going forward or backwards, so according to the knowledge, so can attain the highest knowledge. Because of that, so in daily life, applying this Sataka Sambhajana, Sabhaya Sambhajana, Gochara Sambhajana, Asamohajana is so very beneficial. ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้ว่าในสัมปชัญญะ4ก็คือในการพิจารณาเพื่อความถึงพร้อมด้วยปัญญาก็จะมีตั้งแต่สัทธกะสิ่งนั้นมีประโยชน์หรือไม่สัปปายะเป็นที่สบายเป็นที่สมควรหรือไม่โคจระเป็นที่ควรไปหรือไม่อสัมโมหะก็คือการพิจารณานั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อปัญญาหรือไม่ถ้าทำได้ทั้ง4ข้อนี้ก็จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานและประโยชน์ทั้งหมดครับ Because of that, in daily life, looking forward or looking ahead also should practice with full clear comprehensions. เพราะฉะนั้นใน
ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าว่าจะไปไหนหรือว่าจะเห็นอะไรเนี่ยก็ควรพิจารณาสัมปชัญญะสี่นี้ทั้งหมดครับ Also, when you move, your limbs bending or stretching also should do their four clear comprehensions. เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเคลื่อนไหวหรือว่าจะไปไหนก็ตามเนี่ยเช่นการคูหรือการเหยียดแขนควรพิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ยสัทธกะเป็นประโยชน์ไหมสปายะเป็นไปเพื่อความสบายและสมควรพอเหมาะไหมเป็นเพื่อโคจระก็คือเป็นที่ควรไปหรือไม่และอสามโมหะการพิจารณานั้นเนี่ยประกอบด้วยปัญญาอย่างยิ่งหรือไม่ครับ Here, our Buddha preached for the bhikkhu wearing the robes or carrying the bowl and the double robe should do that with full clear comprehension. But as a lay life in your home, wearing the dress or so if you use that in your home, any equipment or apparatus or tool also should do that with full clear comprehensions. สำหรับพระธรรมคำสอนนี้ก็ไม่ได้มีไว้สำหรับพระภิกษุอย่างเดียวสำหรับโยมหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ควรพิจารณาด้วยว่าเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นที่สมควรไหมควรไปไหมแล้วก็ประกอบด้วยปัญญาทั้งสี่ข้อครับ Also in daily life, when you eating or drinking or chewing or tasting also should do that with full clear comprehensions. นั้นเราก็จะต้องถามตัวเราว่าในเวลาที่เรากินดื่มเคี้ยวลิ้มรู้รสขับถ่ายหนักขับถ่ายเบาเป็นต้นเราก็อยู่ในได้สัมปชัญญะทั้งสี่นี้หรือไม่ After eating also, what you will do, you have to discharge. At that time also, should do that with full clear comprehension, defecation or urinations. แม้กระทั่งในเวลาที่จะไปขับถ่ายหนักเบาก็คือปัสสาวะอุจจาระเป็นต้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงประโยชน์สี่นี้ว่าจะสำเร็จประโยชน์ทั้งสี่นี้หรือไม่ครับ Because even going to the toilet also, you must do mindfully, clear comprehension only. You will save and secure life. เพราะฉะนั้นในแม้แต่ยุคคนที่เป็นโยมหรืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็จะไปเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบาหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันอย่างอื่นก็ต้องพิจารณาทั้งหมดนี้เหมือนกัน Also healthy life also. แล้วก็จะต้องพิจารณาไปทั้งเรื่องต่างๆด้วยเช่นว่าในเรื่องทั้งหมดเนี่ยสมควรกับสุขภาพหรือไม่เป็นต้นครับ After that, sitting, walking, standing, sitting, kate, chite, nisaine, sokte, jagrite, basite, toni bawe, that means, so walking, standing, sitting, lying down, waking up, talking, even keeping silent also. You should do that with full clear comprehensions. เพราะฉะนั้นแล้วในการทำอิริยาบถทั้งสี่ก็คือยืนเดินนั่งนอนในเวลาที่ง่วงนอนหรือว่าเวลาที่กำลังจะหลับในเวลาที่ตื่นนอนครั้งแรกขึ้นมาในเวลาที่พูดหรือแม้แต่เวลาที่อยู่เงียบๆก็ควรพิจารณาว่าได้ประโยชน์ทั้งสี่นี้หรือไม่ครับ Even keeping silent also, sometimes you may thinking unwholesome object or your mind may be overwhelmed by the something evil thoughts. เพราะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งในเวลาที่บุคคลเนี่ยอยู่คนเดียวเงียบๆเนี่ยเราก็ควรพิจารณาว่าในใจเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศลแล้วก็มีประโยชน์สี่นี้ครบไหมครับ Because of that, our Buddha is look like our great mother, our great parents to his disciple. He remind so very carefully to give and so to get and the safe and secure life, happy life, peaceful life. So our Buddha teach that this so that. ในพระธรรมคำสอนทั้งหลายเนี่ยพระบรมศาสดาก็เปรียบเสมือนถึงพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ก็คือเป็นผู้นำประโยชน์ใหญ่มาสู่ลูกๆก็คือพุทธบริษัททั้งสี่ครับ Therefore, if you practice these things, mindfulness and clear comprehensions, you can prevent your mind from overwhelming of greed, lobha, so dosa, anger, moha, delusion,
raga, lust, jealous, so esa, miseria, avarice, etc. So any evil thoughts and any evil thought and unwholesome minds. ในการพิจารณาประโยชน์ทั้ง4ก็คือมีประโยชน์หรือไม่เป็นที่สมควรพอดีหรือไม่ควรไปหรือไม่แล้วก็ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ทั้ง4ข้อเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการกำจัดอกุศลทั้งหลายก็คือโลภะโทสะโมหะแล้วก็อิจฉานี่ก็เป็นความไม่ยินดีในเวลาที่ผู้อื่นมีลาภยศสรรเสริญสุขแล้วก็มัจฉริยะมีความตระหนี่ในลาภยศสรรเสริญสุขหรือความดีที่เรามีเช่นคนอื่นมีความดีแล้วไม่สรรเสริญก็เป็นความตระหนี่ประเภทหนึ่งครับ This practicing should be practiced not only in sitting meditations, but also do in daily life. เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญที่สุดก็คือว่าในประโยชน์ทั้ง4ที่เป็นสาธกะเป็นต้นนะก็คือในเมื่อพิจารณาประโยชน์ทั้ง4คือสัมปชัญญะทั้ง4แล้วเนี่ยก็ควรพิจารณาให้หมดไม่ใช่ในเวลาที่นั่งสมาธิแต่เป็นเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆแม้กระทั่งเวลาที่ง่วงนอนเนี่ยทั้ง24ชั่วโมงเท่าที่จะทำได้ครับ If you make a regular effort to practice these mindfulness and clear comprehensions, you will be able to eliminate this lova, dosa, moha, esa, and michriya. การน้อมไปเพื่อประโยชน์ทั้ง4เนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อการกำจัดโลภะความยินดีโทสะความไม่พอใจความเศร้าโมหะความหลงด้วยความการขาดปัญญาเป็นไปเพื่อการจัดอิสาก็คือความไม่ยินดีในความสุขความสำเร็จความเจริญของผู้อื่นและเป็นเพื่อการกำจัดมัจฉริยะหรือว่าความตระหนี่หวงแหนในความสุขความสำเร็จของตนเองครับ When the mind comes into beings, it immediately produces the results in this life. People have not much aware of this. ในเวลาที่ใจของเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างสิ่งต่างๆทั้ง24ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เกิดผลในที่นี้ก็คือว่าเกิดกุศลจิตที่เป็นประโยชน์หรือว่าเกิดอกุศลจิตที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็บุคคลส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ว่าในกุศลและอกุศลเกิดสลับกันตลอดเวลา So I would like to give the example how the mind produces the result immediately. Try to be angry and check yourself, please. ท่านก็บอกว่าให้ลองคิดว่าถ้าขณะที่เราเนี่ยไปอิจฉาหรือว่าริษยาคนอื่นไม่พอใจในความสุขความเจริญความสำเร็จของผู้อื่นเนี่ยใจของเราจะเป็นอย่างไร If you are angry, the heat of the heart is not normal due to the displeasure, dominance. So you get the burning sensation. ในเวลาที่เราเนี่ยมีความโกรธหรือว่ามีโทสะเกิดขึ้นเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยจะเต้นไม่เหมือนเดิมแล้วก็ทำไมถึงเต้นไม่เหมือนเดิมก็เพราะเห็นว่าในเวลานั้นเนี่ยโทสะมีกำลังโทมนัสเวทนาหรือความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึกเศร้าเลยมีกำลัง The heartbeat also will change, very vibrated. ในเวลาที่โทสะมีกำลังหรือว่าความไม่ว่าจะเป็นความเศร้าหรือว่าความโกรธเคืองไม่พอใจในขณะนั้นหัวใจก็จะเปลี่ยนไปการเต้นของหัวใจก็จะเปลี่ยนไปครับ Blood circulation also will be faster. การสูบฉีดเลือดของจากหัวใจนี้ก็จะเปลี่ยนไปโดยมากแล้วก็จะเร็วขึ้น Your skin color, the complexion also will be changed. ผิวพรรณวันหน้าก็จะเปลี่ยนไปในเวลาที่มีความโกรธและมีความเศร้า The body also not calm, trembling, shaking. แม้แต่ร่างกายเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนไปเช่นมีการเคลื่อนไหวมีความรู้สึกไม่สงบสุข After that, because of this angry power is increased, so you may tell abusing or rudely or unpolite way you will talk. ถ้าว่าโทสะนั้นหรือว่าความไม่สบายใจความเศร้ามีกำลังมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ล่วงออกมาเป็นกรรมบททางกายก็คือเช่นมีการทำร้ายกันหรือว่าด้วยว่าล่วงมาทางวาจาก็คือมีการพูดด้วยความก้าวร้าวเป็นต้นครับ Because of this anger is more and more increased, later on you may physically will be committed to acting, so beating to other or hitting other or like to the, no? So it can happen into the up to the, so taking the other life, killing or
like that way, it can be accumulate this anger. นอกจากโทสะหรือความไม่คุ้นเครือไม่พอใจเนี่ยจะทำให้ล่วงไปทางวาจาก็คือคำพูดแล้วก็ทางกายเช่นการทำร้ายการฆ่ากันแล้วเนี่ยความน่ากลัวประการหนึ่งก็คืออกุศลกรรมทั้งหลายนี่สามารถที่จะสะสมไปมีกำลังใหม่ได้ในอนาคต If that happens, peaceful mind and the energy will be lost, body and mind will be tired and exhausted. These will obstacle to the progress of your life. It will affect your health too. You get the high blood pressure or heart disease. ถ้าว่าความโกรธและความไม่ขุ่นเคืองไม่พอใจเนี่ยมีกำลังมากขึ้นสะสมมากขึ้นใจที่เป็นสุขเนี่ยก็จะไม่เป็นสุขนะครับแล้วก็พลังงานที่จะทำอะไรในสิ่งที่เป็นประโยชน์เช่นจะทำบุญทำกุศลก็จะเสียไปนอกจากนั้นแล้วเนี่ยกายและจิตเนี่ยก็จะเหนื่อยอ่อนไม่ควรแก่การทำงานที่เป็นกุศลนอกจากนั้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแล้วก็มีผลต่อสุขภาพเช่นความโกรธความเศร้าความไม่พอใจมากๆก็สามารถทำให้ความดันเลือดเปลี่ยนไปได้ So in today's modern age of the modern life, the teaching of the Buddha should be followed and practiced. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการดำรงชีวิตประจำวันเนี่ยการน้อมธรรมะเข้าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็พิจารณาถึงพระธรรมคำสอนเช่นประโยชน์ทั้ง4เป็นต้น So in the Mahasatipatthana Sutta, Buddha preached, Eka yeno ayam bhikkhve mekko sattana visuddhiya soka pridivana samadhikamaya dukkha dhammanasa atthingkamaya nyayasa adhikamaya nibbānasa saccikriyaya yatitan cattaro satipatthana. Bhikkhu, this is the one-way path for the purification of beings, for the overcoming of sorrow and the lamentations, for the ceasing and cessation of passing away of pain and displeasure, for the achievement of the path knowledge, for the realization of Nibbana. That is the fourth foundation of mindfulness. ในมหาสติปัฏฐานสูตรก็กล่าวว่าทางนี้เป็นทางเดียวเพื่อกำจัดโศกะคือความเศร้าปริเทวะเป็นความคร่ำครวญแล้วก็เป็นการกำจัดอกุศลธรรมต่างๆเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งภพชาติเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเป็นไปเพื่อพระนิพพานแล้วก็การบรรลุมรรคผลไปตามลำดับครับ So therefore, if you practice vipassana bhavana systematically through the mindfulness and clear comprehension, you will gain this benefit. So stage by stage, and you will attain the higher bliss of the nibbana. เพราะฉะนั้นถ้าว่าผู้ใดเนี่ยน้อมใจไปในกุศลและพิจารณาประโยชน์ทั้ง4เนี่ยจนกระทั่งสามารถที่จะเจริญสมถะวิปัสสนาได้ตามลำดับก็จะน้อมไปสู่การได้มรรคผลนิพพานได้ในอนาคตครับ Therefore, because of today, the Dhamma section participate and you cultivate the merits. Therefore, may you able to be purifying your mental defilements. Also, may you overcome the sorrow and lamentations. Also, may you be able to eliminate the pain and the displeasure. Also, may you attain the highest knowledge and may you attain the supremeness of the Nibbana in this very life to you. ท่านก็ได้กล่าวสรุปว่าจากพระธรรมคำสอนที่แสดงมาในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีใจน้อมไปในการกำจัดอกุศลทั้งหลายจนด้วยการเจริญสติปัฏฐาน4เป็นต้นจนกระทั่งสามารถที่กำจัดโสกปริเทวะและอกุศลทั้งหลายได้บรรลุธรรมคือมรรคผลนิพพานเบื้องสูงสุดไปตามลำดับโดยเร็วที่สุดครับ สาธุสาธุสาธุ So for this morning we will stop right here and take a break for lunch and we will come back to the room by 12:30 เรียนเชิญทุกท่านกราบท่านสยาดอพร้อมกันนะคะ Bhavantu Sava Mingla Rekantu Sava Devata Sabha Buddha Nubhavina Sada Suti Bhavantu Te
ปวันตุสวะมิงลาเรคันตุสวะเทวดาสัพพะธัมมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเตปวันตุสวะมิงลาเรคันตุสวะเทวดาสัพพะสังฆานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต